ข่เค็มครับเป็นการติดตั้งกล้องที่แบบอยากให้ทุกคนเห็นสวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะไม่เอาสวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้อยู่ๆอยากอัดก็อัดเลยแล้วก็เรากำลังจะไปที่ไหนคะทุกคนเรากำลังจะไปทัวร์งานศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเป่ยจิงชื่อฟั่นต้าเฉวยหรือว่ามหาวิทยาลัยครูแห่งกรุงปักกิ่งนั่นเองอยู่ไปไหนอ่ะอยู่ไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงของอยู่นั่นก็คือขี้ค่ะคือนัดกันนะเจอกัน10 โมงใช่ป่ะแต่ตอนนี้กี่โมงคะเวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงเที่ยง5 นาทีแล้วยังไม่ได้ไปไหนกันเลยฝนฟ้ามันก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่เราบอกเขาก่อนว่าเราอยู่มหาลัยอะไรตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ประเทศจีนกันนะคะทุกคนเราอยู่ที่กรุงปักกิ่งอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนมหาวิทยาลัยเป่ยจิงไหว้กัวหยู่ต้าเฉวยหรือในภาษาก็คือมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศแห่งกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศ1941จนปัจจุบันนี้ก็ครบ78 ปีแล้วก็ถือได้ว่าเป็นมอชั้นนำที่เทียบชั้นกับเป่ยต้าชิงหวาฉันเหมือนแบบจะเป็นคนใบ้อยู่แบบที่เป็นช่องเล็กๆแกพูดไปนี่ก็ได้ทำการแสดงตอนนี้ยูมาแล้วค่ะพี่มาโอเคตอนนี้ยูมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปก่อนเราจะไปอยู่วิธีไหนคะเราจะตัดตีไปค่ะตัดตีคืออะไรคะตีก็คือเรียกแท็กซี่我喜欢你的眼睛，你的睫毛，你的冷傲。我喜欢你的酒窝，你的嘴角，你的微笑。我喜欢你，全世界都知道，嘲笑。ตอนนี้เราก็ถึงที่มอเป่ยจิงชื่อฟั่นต้าเฉวยแล้วนะคะเฮ้ยโอป้าเลยวะป๊ากันนะไม่จ้องกันถ้าอยู่มอนี้อ่ะตื่น8 โมงแล้วตึกเรียนถ้าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะก็ไม่ทันวันนี้ยูอ่ะเป็นเต่าโหยนี่ถ่ายหน้าเต่าโหยเต่าโหยหันมาดูเต่าโหยแปลว่ามักคุเทศใช่มักคุเทศเป่ยจิงชื่อฟั่นต้าเฉวยเนี่ยที่นี่เนี่ยคืออันดับท็อปต้นที่เชื่อว่าไม่แพ้เป่ยต้าเลยทีเดียวจริงลงทางนะคะเสนออีกคันหนึ่งคือหมีลู่นะคะลงทางนะหมีลู่ตอนเนี้ยคนจีนพูดดังมากเหมือนต้องแบบคือพูดทีนึงอะต้องการให้คนรู้แบบทั้งโลกแบบทั้งโลกไม่มีความลับใดๆเหมือนเวลาเบนคุยโทรศัพท์เบนคุยโทรศัพท์เบนคุยไงฮัลโหลฮะคือเราอะวนมาตรงเนี้ยรอบที่2อะคือเรายังไม่ถึงสักทีเลยอะเบสเราเดินผ่านตรงนี้กี่รอบแล้ว100ผิดอีกแล้วเบสมันผิดทางอีกแล้วเว้ยมันจบตั้งแต่ที่กูไม่มีบัตรนักเรียนแล้วอะกูไม่เป็นเฮ้ยดูตั้งนานกูนึกว่าถูกเป็นนี่ไงเฮ้ยอะไรอะทุกคนสิ่งที่เราควรทำตั้งนานคืออะไรเรียกคนมารับเคยอีหัวอะไรนะนีปัวก็คือเนปาลเนี่ยอยู่ตรงไหนอะเนปาลกูต้องนั่งเครื่องไปนะตอนนี้นะคะเราถึงงานที่เขากำลังจะจัดแล้วเพราะว่าเดินมาตั้งนานก็คือสรุปก็คือแค่หันหลังแล้วก็ถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วจริงด้วยนี่นะคะบรรยากาศในงาน
that you are better now, better now. You only say that 'cause I know. คือแบบประเทศมีหลายประเทศมากที่เราแบบไม่รู้จักแบบคือไม่อาจจะเคยได้ยินชื่อแต่แบบไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย DJ 100 decibel สบายดีค่ะ สบายดี คนไทย ใส่ ปะ คนไทยค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ สบายดี พี่นี่ดูคนฝากเนาะ ประเทศเราคือแบบทำดีมากทุกคนแล้วก็ทำแบบทำทุกทำแจกด้วยน่ารักมากประเทศเราน่ารักมาก กินหอมส้มตำมากอะ เป็นชาติเดียวในโลกที่คุยกันเรารู้เรื่องแบบไม่ต้องเรียนก็ได้ ไม่ต้องไปแบบติวเข้มลาวอะไรอย่างเงี้ยพูดได้เลย เกิดมาปุ๊บคุยกันได้เลยทุกเรื่องแซ่บบอก แซมหลายอยู่ แซ่บหลายโยสตำลาวค่ะ ถ่ายรูปหน่อยแก้วแต่ชิมมั่ง อร่อยค่ะ ไม่กินแล้ว ทำดีวันนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ซุ้มของอินโดค่ะ เป็นคนอินโดนะคนนี้ นะคะเราก็มาถึงของประเทศเกาหลีแล้วนะดีอันนี้นะคะเพลงของวันวันตอนซีซั่นแรกนะคะเป็นซีซั่น 흘러내리겠죠 괜찮아요 금방 지나 갈소나기죠 지수의 달콤한 그런 아이스크림 케이크 특별해진 오늘의 어울리는 박스요 귓가에 묻은 아이스크림 백 네 가슴 두근거려 내게 다가오겠죠 It's so tasty Come and chase me 못 참겠어 Ice cream you scream Give me that ice cream Ice cream you scream คนยังไงดีอ่ะโอป้า 오빠야 내가 진짜 좋아하는 사람이 생겨서 혼자 끙끙 앓다가 죽어버릴 것만 같아서 얘기를 한다니 앞에 아른아른거리는 잘생긴 얼굴 자꾸 귀에 맴도는 그의 촉촉한 목소리야 นี่นะคะก็คือภาพของงานวันนี้ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากงานแล้วทุกคน เย้ว่าเดี๋ยวถ้ามีปีหน้าหรือว่ามีอีโมที่อื่นอีกเราก็จะไปอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้ไปแล้ว ถ้ามีโอกาสได้เรียนต่อที่นี่ก็จะได้พาทัวร์ให้หนักกว่านี้ ใช่เบื้องหลังในการถ่ายรูปทั้งหมด นี่ตากล้องก็ไม่ยอมโอป้าโอ๊กชัยนา โวกชัยนา ยอมใจ อีที่บอกว่าจะปิดคลิปก็คือยังไม่ได้ปิดเพราะว่ามัวแต่ทำอะไรจ๊ะถ่ายรูปกันมา5เราเวลาชั่วโมงแล้วก็คือยังไม่ได้กลับสักทีก็คือ in the house, Taiwan, Shanghai in the house. We got Thailand in the house, and London in the house. Wandering the streets all through อันนี้นะคะก็คือไอจูวอนนะคะลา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 เวลาเราจะถ่ายเขาแล้วเราจะเอาไปใส่ซาวลาลาเวลา Rose This is my la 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 ทุกคนคือตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนดีเว้ยไปไหนอ่ะจะไปไหนดีอ่ะแล้วก็แบบต้องรอเบสไปทำธุระเราไม่มีที่ไปอ่ะคือมันไปจนแบบจนมันเบื่อจนมันไม่รู้มันจะไปไหนทุกคนปักกิ่งมีอะไรนะไปมั้งวะ
นี่ยายเราคิดถึงยายนะ ยายรีบๆขี้นะยายไม่แล้วมันไม่เอาโทรศัพท์ไปแล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะโทรมายังไงคะยายนี่ 사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다 น้ำมันมาก ชนะแล้วตอนนี้วางมาที่ห้างขวาเหรียญนะคะ อยู่นอกโคก็มากินข้าวนะคะทุกคนป้าแซกก็เข้ามาสิคะ แมสมากที่เมืองจีนเป็นชานมไข่มุกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในจีนเจ้าหนึ่งเลยทีนี้ก็คือแบบสาขาหนึ่งก็จะมีคนต่อแถวเยอะมาก เกโคโค่แม่งไฟเทคเราจะมาเดินเล่นในมาร์เก็ต เดิน นะ ลง คะ มาด้านล่างเลย ไม่เคยมาแล้วอ่ะเปิดประสบการณ์ยูเดินมาร์เก็ตค่ะ ตื่นเต้น ยูไม่เคยเดินมาร์เก็ตเฮ้ยมึงส้มเทียมากเฮ้ย เดี๋ยวเอามาโชว์ ส้มแบบส้มน่ากลัว ผิวเป็นแบบเซลลูไลท์เหมือนน้ำส้มเนี่ยก็คือนี่เลย reference มาจากอันนี้ แล้วก็ตัดภาพมาที่ผิวเซลลูไลท์ให้ดู เฮ้ยน่ากลัว ปิ้ง ผิวเซลล์หรืออะไรก็คือเดี๋ยวเอาหน้าเบสมาอยู่เนี่ยปิ้งเอาไม่ใช่เราเล่น โอ้ย ปกติแกกินสีอะไร สีแดงเนี้ยแหละไป ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอกับเพลงที่ดังที่สุดในโลกนะคะ คือ Don't mess on my tempo 들어봐 이건 충분히야 I said don't mess on my tempo จบไปเนี้ยเวลาออกจากบ้านอ่ะมึงก็ต้องแบบคลิปลุกแล้วเพราะว่าแบบตอนเนี้ยมึงเป็นเน็ตไอดอลแล้วแบบว่าทุกคนอ่ะก็จะแบบขอถ่ายรูปกับมึงโอเคป่ะ กูไม่อยากเป็นไอดอลเข้าใจไหมกูอยากเป็นสส อยากเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ เฮ้ยกูชอบโคโค่ไฟเทคมากมึง หาร้านไม่เจออีกแล้ววันนี้มีแต่ลุงพังแล้วเขามาในร้านกันแล้วนะ ปวดตูดนะคะ อยู่ดีๆก็อยากออกกอง ก็คือว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านอาหารอิตาลีที่เหมือนว่าเขาอะเปิดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีสาขาอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ ถูกมากทุกคนเป็นอาหารอิตาลีที่ถูกแบบถูกเลยอะคือเผลอๆก็คือถูกกว่าที่ไทยบางร้านรามห้างนี่ของเจเจเหรอนี่ของใครของเจเจค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหน่อยก็หยิบมาให้อะไรกินอะไรก็ได้ และน้ำอ่ะก็คือเป็นน้ำบุฟเฟ่ต์ก็คือ8หยวน40 บาทกดได้ตลอด Give me that yum yum Give me give me give me that come on Give me give me give me that yum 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 Give me that yum yum Give me give me give me that come on มึงเมื่อกี้ก็เลยขึ้น เมาอันนั้นมันชิมด้วย ยายอย่าทำหัวแตกมาค่ะสปาเกตตี้นะคะย้ายถึงแล้วเหรอคะ เฮ้ยมันเด็กจริงนะเนี่ย ไม่น่า นี่มาอีกแล้ว จะได้ ของยายเป็นข้าวแล้วก็แซลมอน แล้วก็ชีส Give me that yum yum Give me give me give me that come on Give me give me give me that yum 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 เบสนี่เบส สสมาชิกไม่เห็นด้วยค่ะ ทุกคนแล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับมอ คือลมข้างหน้าแรงมาก คือรถที่จีนอะเป็นอะไรไม่รู้อะไม่ชอบเปิดแอร์แต่ก็เปิดหน้าต่างอะเราก็งงๆเหนื่อยอะเพลียจุง แต่เคย คือทุกคนอะกดแต่โทรศัพท์อะก็คือ เตรีย แบ ม บ ลงรูปตอนเย็นนี้ค่ะ เฮ้ยหลับแบบเจเจเดินมาแกล้งหลับเจเจเดินไปแล้วมึงจะตอนนี้เราก็ถึงมอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นการจบบล็อกของวันนี้แล้วก็ทุกคนอย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ นะคะ ไปเลยนะ บ๊ายบาย ช
อบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กันด้วยนะคะ 눈빛 쏟아지는